สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Verse Decoded ถอดรหัสธรรมบท หากเราจะมองหาคัมภีร์สักเล่มที่สามารถอธิบายพฤติกรรมมนุษย์ เจาะลึกถึงการทำงานของสมอง และเป็นคู่มือในการพัฒนาศักยภาพ Human Optimization ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก คัมภีร์เล่มนั้นคือ พระธรรมบท The Dhammapada ครับ พระธรรมบทคือหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นการรวบรวมพุทธพจน์ 423 บท ที่ไม่ได้พูดถึงปาฏิหาริย์หรือสิ่งลี้ลับ แต่พูดถึงจิตใจและการกระทำของพวกเราทุกคน พระพุทธองค์ทรงใช้วิธีสังเกตพฤติกรรมมนุษย์ในสมัยนั้น แล้วถอดรหัสออกมาเป็นสมการชีวิตที่แม่นยำและไร้กาลเวลา ในวันนี้เราเดินทางมาถึงยมกวรรคบทที่ 7 ซึ่งเป็นบทที่ผมอยากให้ทุกคนที่กำลังรู้สึกพ่ายแพ้ต่อตัวเองได้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหลายครั้งเราตั้งเป้าหมายไว้ดิบดีอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรง อยากรักษาวินัยการกินให้เป็นเวลา อยากจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อให้แกร่งขึ้น แต่พอถึงเวลาจริงเรากลับพ่ายแพ้ต่อความขี้เกียจพ่ายแพ้ต่อของอร่อยตรงหน้า และยอมแพ้ให้กับความสบายชั่วคราวทำไมโครงสร้างความมุ่งมั่นของเราถึงพังทลายลงง่ายดายขนาดนั้นในคาถาบทที่ 7 นี้ พระพุทธองค์ทรงเฉลยโดมิโนแห่งความอ่อนแอเอาไว้ครับพระองค์ทรงเปรียบเทียบคนที่ตามใจตัวเองไม่ควบคุมประสาทสัมผัสกินแบบไร้ระเบียบวินัยและขาดการฝึกฝนทนทานต่อความยากลำบากว่าเป็นเสมือนต้นไม้ที่รากเน่าและอ่อนแอซึ่งแค่โดนลมพายุพัดมาเบาๆก็พร้อมจะถูกถอนรากถอนโคนพายุที่ว่านี้ไม่ใช่พายุฝนที่ไหนแต่คือพายุแห่งมารหรือกิเลสความอยากในใจเราเองครับสมการความล่มสลายนี้มีหน้าตาเป็นอย่างไรและคนยุคโบราณเข้าใจกลไกสมองที่เสพติดความสบายได้อย่างไรตั้งแต่ 2,500 ปีก่อนเรามาถอดรหัสความลับนี้เจาะลึกไปถึงรากศัพท์ภาษาบาลีในบทที่ 7 ไปพร้อมๆกันครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับทักทายผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับวันนี้ภารกิจในการเจาะลึกเนื้อหาของเราเนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะเรากำลังจะเอาตัวบทดั้งเดิมจากคัมภีร์พระธรรมบทมาทาบทับกับงานวิจัยด้านประสาทวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะคือเอาจริงๆภารกิจที่เราจะทำร่วมกันวันนี้มันน่าตื่นเต้นมากค่ะเพราะถ้าเรามองบทที่ 7 ในยมกวรรคผ่านเลนส์ของโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของศีลธรรมแบบท่องจำเลยไม่ใช่แค่ข้อห้ามเฉยๆเนาะใช่ค่ะแต่มันคือรายงานการวิเคราะห์พฤติกรรมศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งบทเนี้ยทำหน้าที่เป็นเหมือนภาพสะท้อนของผู้แพ้หรือคนที่โครงสร้างจิตใจเปราะบางเพื่อเตรียมปูพื้นฐานไปสู่บทต่อๆไปที่จะพูดถึงผู้ชนะที่แข็งแกร่งดังภูเขาหินค่ะถือเป็นการเปรียบเทียบเชิงโครงสร้างที่แบบชัดเจนมากเลยครับคือก่อนที่เราจะไปชำแหละกลไกทางสมองกันเนี่ยผมอยากให้เราได้สัมผัสถึงความลุ่มลึกของตัวบทดั้งเดิมกันก่อนรบกวนช่วยนำเข้าสู่พระคาถาบทนี้ให้ผู้ฟังฟังหน่อยได้ไหมครับได้เลยค่ะยินดีค่ะสำหรับพระคาถาบทนี้เนี่ยจะขออ่านออกเสียงสะกดทีละพยางค์ตามหลักการออกเสียงอย่างระมัดระวังนะคะอยากให้ทุกคนลองหลับตาแล้วซึมซับจังหวะและความหมายที่ซ่อนอยู่ด้วยความสงบเหมือนการทำสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะครับผมสุภานุปัสสิงวิหารันตังอินทเรียสุอสังวุตังโภชนามหิอมตัญยุงกุสิตังหินะวีริยังตังเวปัสสหัตติมาโรวาโตรุกขังวะทุพพลังฟังแล้วสัมผัสได้ถึงความนิ่งแล้วก็มีพลังมากเลยครับใช่ไหมคะจังหวะของบาลีมันมีความลุ่มลึกอยู่ในตัวของมันเองค่ะครับซึ่งถ้าเราแปลความหมายของพระคาถานี้ออกมาให้กระชับจะได้ใจความประมาณว่าผู้ใดมีปกติพิจารณาเห็นแต่วัตถุว่างงามไม่สำรวมในยินทรีย์ทั้งหลายไม่รู้จักประมาณในการบริโภคเกียจคร้านมีความเพียรทดถอยมารย่อมครอบงำผู้นั้นได้โดยแท้เปรียบประดุจลมพายุที่พัดโค่นต้นไม้ที่อ่อนแอให้ล้มลงฉะนั้นฮะคือถ้าฟังเผินๆมันก็เหมือนคำสอนเตือนใจทั่วๆไปใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ว่ามันซ่อนโดมิโน5ตัวเอาไว้อยากรู้เลยครับว่ามันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงครับในมุมมองของวิทยาศาสตร์คือถ้าเราถอดรหัสจากรากศัพท์ภาษาบาลีทีละคำนะคะเราจะเห็นกลไกของสมองที่มันเรียงลำดับเป็นเหตุเป็นผลกันอย่างน่าทึ่งเลยค่ะเริ่มจากโดมิโนตัวที่1เลยคือคำว่าสุภานุปัสสิงสุภานุปัสสิงใช่ค่ะนิรุกติศาสตร์มาจากคำว่าสุภะที่แปลว่างามรวมกับอนุปัสสีที่แปลว่าการตามจ้องมองเนืองๆรวมความแล้วคืออาการที่จิตใจคอยเฝ้าเพ่งเล็งตามหาแต่สิ่งที่น่าพึงพอใจหรือสิ่งที่กระตุ้นความสุขตลอดเวลาค่ะ
อาการเฝ้าตามหาแต่สิ่งที่กระตุ้นความสุขตลอดเวลาถ้าเทียบกับพฤติกรรมคนยุคนี้มันก็คงอารมณ์เหมือนแบบการไถฟีดโซเชียลมีเดียมาหาคลิปสนุกๆดูไปเรื่อยๆใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะภาพนั้นเลย แล้วในทางภาษาวิทยาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในสมองเราตอนนั้นครับในทางประสาทวิทยานี้คือสภาวะเริ่มต้นของวงจรที่เรียกว่าโดพามีนรีวอร์ดลูปค่ะคือสมองของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้หลั่งสารโดพามีนเวลาที่เราเจอสิ่งเร้าที่น่าพอใจเพื่อให้เรารู้สึกดีและอยากทำสิ่งนั้นซ้ำเพื่อให้เรามีแรงจูงใจในการเอาชีวิตรอดอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับๆใช่ค่ะแต่ปัญหาคือสมองมันมีกลไกป้องกันตัวเองอีกชั้นหนึ่งที่เรียกว่า hedonic adaptation หรือการปรับตัวทางความสุขแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อเราได้รับสิ่งกระตุ้นเดิมซ้ำๆระดับความสุขมันจะไม่พุ่งสูงเท่าเดิมแล้วค่ะสมองเราจะเริ่มชินชาอ๋อหมายความว่าถ้าเรากินชานมไข่มุกแก้วแรกเราอาจจะรู้สึกฟินมากอ่ะฮะแต่พอกินแก้วที่2แก้วที่3ในวันเดียวกันความฟินนั้นมันจะลดลงเรื่อยๆเราเลยต้องพยายามหาสิ่งที่หวานขึ้นหรือแปลกใหม่ขึ้นเพื่อให้ได้ความสุขระดับเดิมกลับมาแบบนี้หรือเปล่าครับเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะและนั่นแหละค่ะคือกับดักของสุภานุปัสสิงห์เมื่อเราเสพติดการมองหาความงามหรือความพึงพอใจเราจะกลายเป็นคนที่แบบวิ่งอยู่บนลู่วิ่งแห่งความปรารถนาที่ไม่มีวันจบสิ้นสมองเราจะเรียกร้องโดสของความสุขที่แรงขึ้นเรื่อยอืมๆซึ่งนี่แหละค่ะคือแรงผลักดันที่ไปชนโดมิโนตัวที่2ให้ล้มลงโดมิโนตัวที่2คือคำว่าอินทรีเยสุอสังวุตตังใช่ไหมครับซึ่งความหมายดั้งเดิมคือการไม่สำรวมอินทรีย์ปล่อยปละละเลยช่องทางการรับรู้ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ใช่ค่ะแล้วจากคนที่โหยหาโดปามีนนำไปสู่การเปิดรับทุกสิ่งเราที่เข้ามากระบวนการนี้มันไปทำลายระบบการคิดตัดสินใจของเราได้ยังไงครับกระบวนการนี้ลึกซึ้งมากค่ะในทางวิทยาศาสตร์สมองเนี่ยการปล่อยให้ระบบประสาทสัมผัสรับสิ่งเร้าหนักๆตลอดเวลามันจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าอะมิกดาลาไฮแจ็คขออธิบายให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้นะคะ ครับผมสมองเรามีระบบอารมณ์ที่เรียกว่าลิมบิกซึ่งมีอะมิกดาลาเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการอารมณ์ดิบความอยากสัญชาตญาณและเราก็มีสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่ทำหน้าที่เหมือน CEO คอยใช้เหตุผลวางแผนแล้วก็ควบคุมการยับยั้งชั่งใจค่ะคือถ้าสมองส่วนหน้าเป็น CEO อะมิกดาลาก็คงเหมือนแบบเด็กวัยต่อแตะที่กำลังเอาแต่ใจตัวเองสุดๆใช่ไหมครับใช่เลยค่ะเป๊ะเลยแล้วไอ้ภาวะไฮแจ็คหรือการยึดอำนาจที่ว่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับลองจินตนาการนะคะว่า CEO กำลังขับรถอยู่ดีๆแล้วเด็กเตาะแตะที่กำลังกรีดร้องอยากกินขนมพุ่งเข้ามาแย่งพวงมาลัยรถไปขับเองนั่นแหละค่ะโหหายนะเลยนะครับนั่นหายนะจริงๆค่ะเมื่อเราไม่สำรวมอินทรีย์หรือรับสิ่งเร้ามากเกินไปสมองส่วนอารมณ์จะแข็งแกร่งจนลัดวงจรการทำงานของ CEO สมองส่วนหน้าจะล้มเหลวในการทำหน้าที่ยับยั้งชั่งใจคราวนี้ล่ะค่ะเด็กเตาะแตะก็พร้อมจะหักพวงมาลัยพุ่งชนร้านโดนัทที่อยู่ข้างทางทันทีโดยไม่สนเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะพอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพรถพุ่งชนร้านโดนัทเลยครับซึ่งมันก็นำไปสู่โดมิโนตัวที่3อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นคือโภชานัมหิอัมมัตตัญยุงหรือการไม่รู้จักประมาณในการบริโภคอ่ะฮะซึ่งผมคิดว่าการบริโภคในบริบทนี้น่าจะกว้างกว่าแค่การกินอาหารลงท้องใช่ไหมครับกว้างกว่ามากค่ะในเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์สิ่งนี้ตรงกับพฤติกรรม compensatory consumption หรือการบริโภคเพื่อชดเชยค่ะพอสมองส่วนหน้าของเราถูกเด็กต่อแตะยึดอำนาจไปแล้วสมองจะสั่งให้เราพยายามเสพทุกอย่างแบบไร้ขีดจำกัดเพื่อดึงระดับโดปามีนกลับมาคือหาความสุขมาชดเชยให้เร็วที่สุดใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการไถฟีดโซเชียลทั้งคืนการช้อปปิ้งออนไลน์แบบไม่ลืมหูลืมตาหรือการกินอาหารขยะในปริมาณมหาศาลและถ้าเราพูดถึงการกินอาหารจริงๆนะคะมันมีงานวิจัยเกี่ยวกับ gut brain axis หรือแกนการเชื่อมโยงระหว่างลำไส้กับสมองที่อธิบายผลกระทบนี้ได้ชัดเจนมากค่ะแกนเชื่อมโยงระหว่างลำไส้กับสมองเหรอครับกลไกทางสรีระวิทยาของมันทำงานยังไงครับทำไมการกินเยอะเกินไปถึงไปส่งผลกับสมองได้เวลาที่เรากินอาหารมื้อหนักๆเข้าไปอย่างเช่นบุฟเฟ่ชุดใหญ่ร่างกายจำเป็นต้องระดมเลือดและพลังงานมหาศาลลงไปที่ระบบย่อยอาหารเพื่อจัดการกับสิ่งที่เรากินเข้าไปค่ะอ๋ออาการหนังท้องตึงหนังตาหย่อน
แบบนั้นเลยค่ะ นั่นหมายความว่าเลือดและออกซิเจนที่จะส่งไปเลี้ยงสมอง โดยเฉพาะสมองส่วนหน้าหรือ CEO ของเราจะลดลงอย่างหัวภาพเลย ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ เราจะรู้สึกง่วง ตื้อ คิดอะไรไม่ออก หรือที่วงการแพทย์เรียกว่าภาวะ brain fog ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางกายภาพที่ส่งผลโดยตรงต่อศักยภาพทางความคิดค่ะ เป็นเหตุเป็นผลกันอย่างน่าประหลาดใจเลยนะครับ การไม่ควบคุมประสาทสัมผัสนำไปสู่การบริโภคเกินขีดจำกัด และการบริโภคที่มากเกินไป ก็ไปดึงพลังงานออกจากสมองทำให้เกิด brain fog ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่โดมิโนตัวที่ 4 คือกุสีตังหีนะวีริยัง ความหมายคือความเกียจคร้าน เฉื่อยชา มีความเพียรที่ถดถอย รากศัพท์ชี้ให้เห็นถึงสภาวะหมดแรงจูงใจ ในทางวิทยาศาสตร์เราอธิบายสภาวะหมดไฟดื้อๆแบบนี้ได้ยังไงครับ สิ่งนี้สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎี ego depletion ค่ะ ทฤษฎีนี้เสนอว่าพลังเจตจำนงหรือ will power ของมนุษย์เราไม่ใช่คุณลักษณะนิสัยที่มีอยู่อย่างไร้ขีดจำกัดนะคะ แต่มันทำงานเหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเลยค่ะ แบตเตอรี่โทรศัพท์เหรอครับ ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่เราต้องต่อสู้กับสิ่งยั่วยุที่เข้ามาทางสายตา หรือใช้พลังงานร่างกายไปกับการย่อยอาหารที่กินเข้าไปเกินพอดี แบตเตอรี่ความมุ่งมั่นของเราจะค่อยๆ ถูกสูบออกไปทีละเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืม โดยอัตโนมัติทำให้เรากลายเป็นคนเฉื่อยชาและสูญเสียแรงจูงใจในการลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองค่ะ โหมด low power นี่เอง และเมื่อแบตเตอรี่ความมุ่งมั่นเหลือ 0%โดมิโนตัวสุดท้ายก็ล้มลงครับ นั่นคือประโยคสรุปที่ว่า วาโตรุกขังวะทุพพลัง มารย่อมครอบงำผู้นั้น ดุดลมพายุพัดโค่นต้นไม้ที่อ่อนแอแล้วรากแก้ว อ่ะฮะ ในมุมมองของระบบประสาท การโค่นลมนี้หน้าตามันเป็นยังไงครับ มันคือภาวะ neural network collapse หรือการพังทลายของโครงสร้างการยับยั้งชั่งใจในระดับโครงข่ายประสาทค่ะ ต้นไม้ที่ไร้รากแก้ว ก็เหมือนกับโครงสร้างสมองที่ไม่เคยถูกฝึกฝนให้ทนทานต่อแรงเสียดทาน ขาดภูมิคุ้มกัน ใช่ค่ะ เมื่อมีพายุพัดมาซึ่งในที่นี้ไม่ใช่ปัจจัยภายนอกเลยนะคะ แต่คือมารหรือกิเลสความปรารถนาที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจเราเอง ระบบควบคุมก็พร้อมจะล่มสลาย และยอมสิโรราบกับทุกสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบอย่างราบคาบเลยค่ะ เป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันที่ไร้รอยต่อจริงๆครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของโดมิโนทั้ง 5 ตัวนี้ในสถานการณ์จริง ผมทราบมาว่าในคัมภีร์อรรถกถา มีนิทานเบื้องหลัง หรือนิทานวัตถุของพระคาถาบทนี้ด้วย ใช่ค่ะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ซึ่งเป็นเรื่องราวของสองพี่น้องพ่อค้าชาวเมืองเศรษฐพยะ คือพระมหาการและพระจุลการ อยากรบกวนให้ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับว่า เรื่องราวของสองท่านนี้สะท้อนกลไกทางสมองที่เราเพิ่งคุยกันไปได้ยังไงบ้างครับ เรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้เป็นกรณีศึกษาเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากพระมหาการผู้เป็นพี่ชาย ได้มีโอกาสไปฟังธรรมแล้วเกิดความเลื่อมใส เห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของทรัพย์สมบัติ จึงตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเพื่อออกบวชค่ะ ครับ แล้วน้องชายล่ะครับ ส่วนพระจุลการน้องชายไม่ได้มีศรัทธาเลยค่ะ แต่ที่บวชตามเพราะห่วงสมบัติ และหวังจะหาจังหวะชวนพี่ชายศึกกลับไปดูแลครอบครัวตามเดิม ตั้งแต่จุดสตาร์ทก็มีเป้าหมายที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้วนะครับ แล้ววิธีการปฏิบัติในฐานะนักบวชของพวกเขาแตกต่างกันยังไงบ้างครับ เข้าไปเลยค่ะ ตอนบวชท่านไม่ได้ฝึกฝนจิตใจ ปล่อยให้สมองจมอยู่กับภาพความทรงจำถึงอดีตภรรยา คิดถึงอาหารรสเลิศที่เคยกิน อ๋อ เป็นการเพ่งเล็งแต่สิ่งน่าพอใจหรือสุภานุปัสสิงอย่างแท้จริง ถูกต้องค่ะ ขาดการสำรวมอินทรีย์ ปล่อยให้อะมิกดาลาทำงานอย่างเต็มที่ วันหนึ่งอดีตภรรยาของท่านจับทางได้ จึงวางแผนนิมนต์ท่านไปที่บ้าน แล้วส่งคนมารุมยั่วยวน ล้อมจับถอดจีวรออกค่ะ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงครับ แบตเตอรี่ความมุ่งมั่นของท่านน่าจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วตอนนั้น ไม่เหลือเลยค่ะ เมื่อเจอพายุแห่งสิ่งเร้าตรงหน้า โครงสร้างการยับยั้งชั่งใจของท่านก็ล่มสลายทันที ท่านยอมแพ้อย่างง่ายดาย โค่นล้มเหมือนต้นไม้ไร้รากแก้วที่ถูกพายุพัด และยอมศึกกลับไปเป็นคฤหัสถ์ในที่สุดค่ะ พระจุลการคือตัวอย่างของคนที่ ego depletion หรือพลังเจตนำนงร่อยหรอจนหมดเกลี้ยง เพราะท่านไม่เข้าชาร์จแบตเตอรี่ด้วยการฝึกฝนเลย แล้วทางฝั่งพระมหาการผู้เป็นพี่ชายล่ะครับ ท่านมีกลยุทธ์ในการรับมือกับความท้าทายนี้ยังไง พระมหาการท่านเลือกแนวทางที่สวนกระแสสัญชาตญาณมนุษย์ขั้นสุดเลยค่ะ ท่านเลือกสมาทานธุดงค์ไปอยู่ในป่าช้า และใช้วิธีที่เรียกว่าอสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐาน
ใช่ค่ะ หรือการพิจารณาความไม่งามของซากศพ ท่านขอให้สับเปลอเรียกท่านไปดูศพในทุกระยะการย่อยสลาย ตั้งแต่ศพที่เพิ่งตายใหม่ๆ ไปจนถึงศพที่พองอืด น้ำเหลืองไหล และศพที่ถูกสัตว์กัดกินจนเหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนค่ะ โอ้ เป็นวิธีที่ฟังดูรุนแรงและก็ท้าทายมากเลยครับ ในมุมมองของการแฮ็กระบบประสาททำไมท่านถึงต้องใช้วิธีที่ดูสุดโต่งขนาดนั้นครับ มันคือการทุบทำลายโดมิโนตัวแรก หรือสุภานุปัสสิงทิ้งไปเลยค่ะ สมองมนุษย์มักจะถูกหลอกด้วยความงามชั่วคราว การที่ท่านฝืนสมองให้ไปเผชิญกับความเป็นจริงของความเสื่อมสลายอย่างต่อเนื่อง มันคือการตัดวงจรโดพามีนรีวอร์ดลูปอย่างถอนรากถอนโคนค่ะ อืม เมื่อสมองเข้าใจแจ่มแจ้งว่าความงามเป็นเพียงภาพลวงตาชั่วคราว เด็กเตาะแตะหรืออะมิกดาลาก็หมดพลังที่จะมาร้องขอสิ่งเร้าเหล่านั้นอีกต่อไปค่ะ แปลว่า การพิจารณาอสุภะเป็นการเทคอนกรีตเสริมเหล็กกับรากแก้วของต้นไม้ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อท่านต้องเผชิญกับสถานการณ์ยั่วยุแบบเดียวกับน้องชาย ผลลัพธ์ต่างกันไหมครับ แตกต่างอย่างสิ้นเชิงค่ะ เมื่ออดีตภรรยาของพระมหาการพยายามใช้อุบายเดียวกัน เรียนแบบภรรยาของน้องชาย หวังจะรุมล้อมจับท่านลาสิกขา พระมหาการผู้มีรากแก้วแข็งแกร่งดุจภูเขาหินแท่งทึบ ไม่แสดงความหวั่นไหวใดๆเลยค่ะ แข็งแกร่งมาก ใช่ค่ะ ท่านใช้อำนาจจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก เหาะทะลุหลังคาเรือนหนีไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้อย่างสง่างาม นี่คือบทพิสูจน์ของจิตใจที่ผ่านการสร้างความทนทานมาแล้วอย่างสมบูรณ์ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่เปรียบเทียบการล่มสลายและการยืนหยัดได้อย่างลึกซึ้งมากครับ ทีนี้คำถามสำคัญสำหรับพวกเราในยุคนี้คือ เราคงไม่สามารถไปนั่งพิจารณาซากศพในป่าช้าได้ทุกวัน ใช่ค่ะ คงทำไม่ได้แบบนั้น แล้วพายุที่เราเจอก็ไม่ใช่อดีตภรรยามาล้อมจับศึก แต่เป็นพายุของแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียและคอนเทนต์ที่ถูกออกมาเพื่อดึงดูดโดปามีนเราโดยเฉพาะ จากแหล่งข้อมูลที่เราค้นคว้ามา เรามีกลยุทธ์อะไรที่จะนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อป้องกันการล่มสลายของระบบประสาทเราบ้างครับ จากการสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดนะคะ เราสามารถแบ่งกลยุทธ์ออกเป็น 4 ข้อหลักๆ เพื่อสร้างรากแก้วในยุคดิจิทัลค่ะ ครับผม ข้อแรกคืออะไรครับ กลยุทธ์ข้อแรกเลยคือ sensory gating หรือถ้าเทียบกับพระคาถาก็คืออินทรียสังวร ในยุคนี้มันคือการทำดิจิทัลดีท็อกซ์สร้างกำแพงป้องกันเพื่อไม่ให้ CEO ของเราทำงานหนักเกินไปค่ะ สร้างกำแพงยังไงบ้างครับ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการลดสิ่งเร้าที่ไม่จำเป็นค่ะ เช่น การกำหนดเวลาเปิดดูอีเมล การตั้งโหมด Do Not Disturb ในเวลาทำงาน หรือการจำกัดเวลาหน้าจอ สิ่งเหล่านี้คือการลดภาระของสมองส่วนอารมณ์ ไม่ให้เด็กเตาะแตะถูกกระตุ้นตลอดเวลาค่ะ การสร้างขอบเขตให้กับสายตาและหูของเรา คือการปกป้องแบตเตอรี่ไม่ให้รั่วไหลตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ แล้วกลยุทธ์ข้อที่2ล่ะครับ mindful consumption หรือโภชเนมัตตัญญุตา การรู้จักประมาณในการบริโภค เทคนิคสำคัญคือการใช้พลังของคำว่าหยุดหรือ pause ค่ะ แค่หยุดเหรอครับ ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อของออนไลน์ชิ้นต่อไป หรือก่อนที่จะหยิบขนมเข้าปาก ลองหยุดหายใจสัก 2-3 วินาที การเว้นระยะนี้จะช่วยชะลอการบริโภคชดเชยทางอารมณ์ เปิดโอกาสให้สมองส่วนเหตุผลได้กลับมาประมวลผลว่า ร่างกายเราต้องการสิ่งนี้จริงๆ หรือระบบอารมณ์เราแค่กำลังโหยหาโดปามีนมาเติมเต็มความว่างเปล่าค่ะ อืม นอกจากนี้การทำ IF หรือ intermittent fasting กับข้อมูลข่าวสารก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยลด brain fog ได้ดีมากค่ะ แค่หยุดนิดเดียวก็เหมือนเบรกไม่ให้รถพุ่งชนร้านโดนัทได้แล้วนะครับ น่าสนใจมาก แล้วสำหรับกลยุทธ์ข้อที่ 3 ซึ่งเชื่อมโยงกับอสุภานุปัสสนา หรือการมองเห็นความเสื่อมสลายแล้วครับ เราจะประยุกต์ใช้แนวคิดนี้ในโลกโซเชียลมีเดียยังไงดีครับ การทำอสุภานุปัสสนาในโลกยุคนี้ไม่ใช่การมองหาของเน่าเสียนะคะ แต่คือความสามารถในการมองทะลุฟิลเตอร์ค่ะ มองทะลุฟิลเตอร์ ใช่ค่ะ เวลาที่เราไถฟีดแล้วเจอแต่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ภาพถ่ายสวยหรู หรือความสำเร็จที่ถูกปรุงแต่ง ให้เราพยายามมองหาความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพเหล่านั้นค่ะ ตระหนักรู้ว่าทุกความสำเร็จมีความเครียดซ่อนอยู่ ทุกภาพสวยงามมีฉากหลังที่ยุ่งเหยิง เป็นการเตือนสติตัวเอง ถูกต้องค่ะ การปรับโครงสร้างการรับรู้แบบนี้จะช่วยลดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และหยุดวงจรการเสพติดความงามจอมปลอม ที่กระตุ้นให้เราโหยหาสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ค่ะ เป็นการปรับกรอบความคิดที่ทรงพลังมากครับ มองให้เห็นความจริงเพื่อคลายความยึดติด แล้วกลยุทธ์ข้อสุดท้ายที่จะช่วยสร้างความยั่งยืนกับโครงสร้างจิตใจของเรา คืออะไรครับ ข้อสุดท้ายคือหัวใจสำคัญในการต่อต้านความเกลียดคร้านค่ะ
เราเรียกว่าวิริยารูทีนหรือการสร้างกล้ามเนื้อความเพียรในทางวิทยาศาสตร์สมองของเรามีความสามารถในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่เรียกว่า neuroplasticity ค่ะ neuroplasticity การปรับตัวของโครงข่ายประสาท ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าเส้นทางความมุ่งมั่นในสมองเราตอนแรกมันอาจจะเป็นแค่ทางดินลูกรังแคบๆในป่าที่เดินลำบากมาก แต่ถ้าเราสร้างแรงเสียดทานหรือ friction ด้วยการฝึกฝืนใจตัวเองวันละเล็กวันละน้อย เช่นอะไรบ้างครับ เช่น การเลือกตื่นเช้าขึ้น 15 นาที หรืออาบน้ำเย็นในตอนเช้า การทำสิ่งที่ยากซ้ำๆจะเหมือนการนำคอนกรีตไปเททับเส้นทางนั้นให้กลายเป็นถนนไฮเวย์ที่เรียบและกว้างขวางขึ้น ยิ่งเราฝึกฝนฝืนใจในเรื่องเล็กๆมากเท่าไหร่ โครงสร้างการยับยั้งชั่งใจในเรื่องใหญ่ๆก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ เหมือนกับการเจตนาสร้างพายุลูกเล็กๆให้มาพัดต้นไม้ของเราทุกวัน เพื่อบังคับให้รากแก้วมันหยั่งลึกลงไปในดินมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ เป็นการอธิบายกลไกของ neuroplasticity ที่เห็นภาพการเติบโตของสมองได้ชัดเจนมากครับ คือเมื่อมองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เราค้นพบในวันนี้ เราจะเห็นว่าบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในคัมภีร์พระธรรมบท ไม่ใช่เพียงแค่คำสอน หรือกฎเกณฑ์ทางศีลธรรมที่บังคับให้เราต้องเป็นคนดี แต่มันคือการถอดสมการการทำงานของสมองมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง ไร้กาลเวลา แล้วก็สอดคล้องกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ทุกประการเลยครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ ถ้าจะสรุปภาพรวมจากทุกแหล่งข้อมูลที่เราวิเคราะห์มา จุดสำคัญที่เราได้เรียนรู้คือ ความอ่อนแอ ความขี้เกียจ หรือการล้มเลิกเป้าหมายกลางคัน ไม่ใช่โชคชะตาค่ะ และไม่ใช่สัญชาตญาณถาวรที่แก้ไขไม่ได้ อืม แต่มันเป็นเพียงสมการความหละหลวมที่ส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นเพียงแค่เราปล่อยปะละเลยสายตาและประสาทสัมผัส ปล่อยให้ระบบอารมณ์เข้ายึดอำนาจนำไปสู่การเสพติดและการบริโภคที่ทำลายขีดความสามารถของสมอง แล้วก็จบลงที่แบตเตอรี่ร่อยหรอ ใช่ค่ะ จบลงที่แบตเตอรี่แห่งเจตนงร่อยหรอจนล่มสลายคาถาบทที่ 7 จึงทำหน้าที่เป็นคู่มือป้องกันระบบประสาทล่มสลาย ที่กระตุ้นให้เราสร้างรากแก้วที่แข็งแกร่ง ก่อนที่พายุแห่งความยั่วยุจะพัดมาถึงค่ะ เป็นการสรุปสมการชีวิตที่ครบถ้วนและเฉียบคมมากครับ ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายประเด็นที่น่าสนใจให้ผู้ฟังทุกท่าน ลองกลับไปทบทวนและสำรวจตัวเองดูครับ ค่ะ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าพลังแห่งความมุ่งมั่นของเรา เป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์จริงๆในขณะนี้ มีแอปพลิเคชันไหน พฤติกรรมซ่อนเร้นอะไร หรือความรื่นรมแบบไหนในชีวิตประจำวัน ที่กำลังแอบเสียบสายชาร์จ ดูดแบตเตอรี่ก้อนนี้ของคุณไปอย่างเงียบๆในทุกๆวัน จนคุณไม่มีแรงเหลือไปทำตามเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต น่าคิดมากเลยนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมเดินทางเจาะลึก ค้นหาต้นตอของความอ่อนแอ และทำความเข้าใจโครงสร้างของจิตใจไปพร้อมกับพวกเราในวันนี้ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการสร้างรากแก้วที่แข็งแกร่งให้กับเจตนารมณ์ของทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเราได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้แข็งแกร่ง แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ